ยกมาเมื่อกี้เข้าออกแล้วพวกนี้ลงไปข้างล่างเลยเหมือนไม่เป็นทะเลเลย เป็นธรรมชาติ รออีกดูเหี้ยจีตายอยู่แล้วมึงเป็นธรรมชาติค่ะเป็นไหมคะอยากกินวิวไม่ใช่หรอคะ อยากกินวิวแล้วก็จะจัดวิวไม่รถตู้มันลงไอ้นั้นเมื่อกี้แล้วอะมันตกลงไปกลางพันหนึ่งขึ้นไม่ได้กินเป็ดเลยอะเพื่อนนั่งกินมาเลยค่ะอยากดูวิวไม่ใช่หรอคะหนังแหวงมาเนี่ยนะมาไอ้สู้มาแล้วเดี๋ยวดิออกเลยเดี๋ยวดิมาเร็วเดี๋ยวดิใส่ดิโอ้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 ลูกนี่นะลูกนี่นะลูกนี่วิ่งno. นี่ครับในน้ำท่วมมาแล้วครับลอยน้ำข้าวลอยน้ำ